แล้วนี่ครับบีบเร็วแต่ก็เตรียมมาอยู่แล้วครับสำหรับกองทัพเรือ โอ้โหมาลูกนี้หลุดเดียวมาล็อกหลบเข้าขวายิงเรียบร้อยขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับกองทัพเรือโอ้โหผู้นำประตูให้กับทีมกองทัพเรือครับผู้เล่นหมายเลข11ครับจ่าเอกธานินทร์ พัฒนาเวทครับ เอาแล้วครับ